มาที่บ้านอีกครั้งหนึ่งครับพี่ต้ายินดีครับโอ้ยังรู้สึกได้ถึงความร่มรื่นเหมือนเดิมนะพี่ทางเข้านี่พี่ก็ปลูกต้นไม้ตลอดแนวใช่ตอนนี้โตขึ้นมันก็จะค่อยๆโน้มมาเป็นอุโมงค์แล้วก็จะร่มรื่นขึ้นครับจริงๆเซตอัพมานิดนึงก็จะดีเพราะว่าพอเข้ามามันก็จะสงบเงียบหน่อยครับตอนที่ทำคลิปแรกเนี่ยคนก็สนใจเยอะมากแล้วก็เรื่องแนวคิดของการที่พี่ทำแบบบ้านที่ออกแบบมาเป็นแบบ Modern Tropical บ้านสำหรับเขตร้อนชื้นเนี่ยพี่ที่แบบเข้าใจในบริบทเข้าใจในความเป็นที่ตั้งของประเทศไทยนี่เลยพี่ว่ามันก็ยังคงสำคัญอยู่ในยุคสมัยนี้ป่ะจริงๆก็สำคัญอยู่เพราะว่าอากาศเมืองไทยก็ไม่เคยเปลี่ยนก็ยังคงร้อนอยู่ก็ยังร้อนอยู่ร้อนขึ้นด้วยภูมิปัญญามันได้ถูกเก็บผสมแต่งจนกระทั่งมีภูมิปัญญาที่เป็นองค์ความรู้ในการทำบ้านมาหลายสิบหลายร้อยปีแล้วเนาะจริงๆถ้าเกิดว่ารู้ถึงดีเทลถึงขนาดนั้นรู้ธรรมชาติเรียนรู้ธรรมชาติแล้วเข้าใจธรรมชาติจริงๆอ่ะก็มันก็จะเป็นสิ่งที่เป็นความจริงก็จะต่อยอดไปมันก็เพราะฉะนั้นมันในการออกแบบมันจะต้องสะท้อนต้องอ้างอิงไปจนถึงเรื่องของภูมิปัญญาภูมิอากาศแบบร้อนต่อไปเสมอครับพี่ว่ามันก็เป็นสิ่งที่สำคัญซึ่งจริงๆเรื่องพวกนี้เนี่ยไม่ค่อยถูกพูดถึงในปัจจุบันเท่าไหร่อาจจะเป็นเพราะว่าได้เห็นได้มองได้ไปเจอหลายๆแบบก็อยากจะเอาแบบนู้นแบบนี้มาใช้ครับทั้งที่จริงๆมันควรจะต้องเป็นแบบเบสิกเริ่มแรกเลยนะพี่ที่เราเข้าใจก่อนว่าคุณอยู่ที่ไหนใช่แล้วคุณควรจะออกแบบยังไงให้มันเหมาะกับที่คุณอยู่นะใช่ครับนั่นเลยมันนั่นเลยเป็นที่มาที่ไปว่าพี่ว่าไม่ว่าเราจะดีไซน์ใหม่ออกมาแบบกี่แบบมันก็จะต้องสะท้อนตัวตนตรงนั้นก่อนเป็นอันดับแรกนั่นคือสิ่งที่สำคัญที่สุดครับทีนี้พี่ต้าบอกว่าแบบบ้านเนี่ยมันมีการปรับเปลี่ยนไปดูแลง่ายใหญ่ขึ้นดูแลง่ายขึ้นครับซึ่งก็คือด้านหลังตรงนี้เป็นบ้านแฝด2หลังนะครับใช่แต่ว่าเห็นว่าพี่มีการเหมือนคอมไบน์มันด้วยใช่ไหมใช่คืออันนี้พอเรามันเป็นบ้านแฝดเนี่ยเราพื้นที่เราอยากได้ใหญ่กว่านั้นเราก็เลยเหมือนกับทำเป็นบ้านแฝด2หลังมาคอมไบน์กันรวมกันเป็นหนึ่งเลยใช่แล้วก็เนื่องจากเราก็โครงการเองก็ยังมีบ้านแฝดที่ยังเปิดให้ลูกค้าได้จับจองได้ด้วยอะไรเงี้ยเราก็เลยทำหลังนึงเนี่ยเป็นม็อกอัพเลยให้ลูกค้าได้มาเดินดูจริงๆว่าถ้าเกิดว่าเป็นบ้านแฝดมันเป็นอย่างนี้แต่พอเสร็จแล้วเนี่ยโดยพื้นที่ที่พี่ต้องใช้มันจะต้องคอมไบน์รวมกันแล้วก็จะทุบหรือบางส่วนที่เราทำชั่วคราวไว้ออกแล้วก็เมิร์จเข้าไปให้มันเป็นบ้านหลังเดียวโอเคนั่นก็คือที่เราจะเห็นด้านหลังเนี่ยก็ให้คิดซะว่ามันเป็นบ้านแฝด2หลังแล้วกันแต่ว่าเดี๋ยวในอนาคตมันเป็นบ้านของพี่ต้าที่มันจะมีการรวมกันเดี๋ยวตอนดูเนี่ยจะค่อยๆดูไปทีละหลังแล้วกันนะฮะได้ครับแล้วก็มีการแบบโคกันว่าแบบพอมันเชื่อมโยงสเปซกันเป็นยังไงจะได้เข้าใจมากขึ้นได้ครับโอเคครับงั้นเดี๋ยวให้พี่พาเข้าไปดูก่อนเราเริ่มดูจากหลังทางขวามือนี้ก่อนแล้วกันนะครับพี่ได้บ้านนี้ก็46ตารางวาบ้านแฝดหลังนึง2หลังรวมกันก็ประมาณ 8-90 ตารางวาเพราะฉะนั้นมีบ้านถ้าเป็นบ้านเดี่ยวในเมือง90-100 ตารางวานี่ก็คงเป็นบ้านแบบใหญ่พอสมควรเชิญครับโอเคโอ้นี่ห้องเลยพี่สวยเลยฮะบ้านใหม่ของพี่ อันนี้คือยังไม่ได้อยู่เลยนะพี่ยังแก๊ปมาเยี่ยมเป็นคนที่2คนแรกเลยคนที่2ใช่ไหมครับคนที่2เมื่อวานมีคนมาถ่ายภาพมันก็เป็นอีกอารมณ์นึงจากครั้งแรกที่ผมเคยมาที่บ้านนะครับพี่ใช่ตอนนั้นก็คือมันเป็นใต้ถุนถ้าหลายๆคนยังจำได้พื้นที่มันเป็น outdoor หมดเลยอันนี้พี่ก็มีการเปลี่ยนฟังก์ชันแล้วก็ทำเป็นพื้นที่ที่มันเป็นปิดแหละแต่ก็เป็นปิดที่ยังเปิดได้อยู่ใช่ก็จริงๆชั้นนี้ก็เป็นชั้นที่เหมือนรวมทุกคนเข้ามาเนาะเข้ามาบ้านเป็นโซนรับแขกโซนกินข้าวจริงๆแต่ว่าชั้นนี้เนี่ยเน้นจริงๆคือการกินข้าวในครอบครัวเพราะเราจะมีโต๊ะทานข้าวใหญ่10 คน12 คนได้นะแล้วก็เด็กๆใช้สระว่ายน้ำได้เล่นน้ำกันแล้วก็นั่งทำกิจกรรมอะไรกันในครอบครัวมีปาร์ตี้มีอะไรเงี้ยก็พี่ว่าก็สถิตกันอยู่ตรงนี้แหละสเตชันกันอยู่ตรงนี้ได้เพิ่งเห็นสระว่ายน้ำเดี๋ยวผมลองเปิดเพื่อเชื่อมดูว่าสเปซมันยังไงนะครับพี่ได้ครับ
แต่ก่อนตอนนั้นที่เราเป็นใต้ถุนใช่ไหม ครับ เป็นใต้ถุนก็คือก็จะโล่งๆเลยลูกค้าก็จะถามว่ามันปิดยังไงเราจะปิดยังไงได้กันเปิดแอร์ยังไงกันแมลงยังไงนี่ก็เลยทำให้ดูว่ามันจะเป็นบานจูงออกไปได้นะครับลมก็จะเข้าเลยโอ้เปิดแล้วลมแบบโฟลว์เลยครับนี่ก็สระว่ายน้ำก็แก๊ปก็โดดลงไปเล่นน้ำได้เลย ไม่ใช่แค่เด็กชอบหรอกผู้ใหญ่ก็น่าจะชอบครับพอมีสระว่ายน้ำพื้นที่เราไม่ค่อยพอแล้วก็ขโมยต้นไม้จากโครงการออกมาข้างนอกมันก็ล่มนะมันก็ไม่ร้อนครับเพราะต้นไม้มันสูงแล้วอย่างขนาดของโต๊ะหรือโซฟาเนี่ยครับก็รู้สึกว่าสามารถจะรองรับอย่างเมื่อกี้ที่พี่บอกว่าปาร์ตี้ได้เลยหรือสมมติว่าใช่ครับลูกพาเพื่อนๆมาอะไรแบบนี้นะฮะใช่ก็เกิดกิจกรรมที่หลากหลายมากยิ่งขึ้นแล้วก็กินข้าวตรงนี้ก็มีครัวตรงนี้ก็เป็นครัวต่อเลย approach จากครัวได้เลยครับแล้วก็อย่างหนึ่งคือนอกจากช่องเปิดทางด้านข้างบ้านแล้วด้านหลังเองก็มีประตูบานเลื่อนที่เปิดออกได้เหมือนกันนะครับใช่ครับลมมันก็จะโฟลว์ได้แล้วก็ยังคงรู้สึกว่าเรื่องของความกว้างขวางของพื้นที่ใช้สอยความโล่งความโปร่งเนี่ยฮะก็ยังคงสัมผัสได้ถึงแม้นี่เป็นพื้นที่ส่วนแรกเท่านั้นนะครับพี่จากตรงนี้มันมีส่วนที่มันเป็นโถงทางเดินยาวๆนี่คือเป็นด้านในเป็นห้องอะไรครับพี่ตรงนี้ก็จะเป็นห้องไฟเป็นห้องน้ำนะแล้วก็ตรงนี้เราจะทำเป็นตู้เก็บของตรงนี้เป็นผนังเบาครับที่ทำไว้ให้กันระหว่างหลังให้สื่อสารกันเข้าใจง่ายๆก่อนแต่ถึงเวลาในการใช้สอยจริงๆพี่จะทุบตัวนี้ออกแล้วก็เชื่อมบ้าน2หลังครับก็คือทุกคนต้องคิดภาพตามว่าเป็นบ้านแฝด2หลังตอนนี้เราอยู่ในหลังแรกนะครับแล้วก็ผนังเนี้ยถ้าทุบออกก็จะเชื่อม2หลังเข้าด้วยกันได้แล้วก็จากการที่ปกติบ้านแฝดมันจะเป็นเรื่องของการอยู่อาศัยในแนวตั้งแนวดิ่งนะพี่อันนี้พอเชื่อมมันก็มีสเปซแนวราบเพิ่มขึ้นมาใช่ครับโอเคครับชั้น1นี่ก็ถือว่าฟังก์ชันครบเลยเดี๋ยวให้พี่ต้าย้อนพามาดูตรงโถงบันไดนิดนึงนะครับได้ตรงนี้ก็คือเป็นส่วนของบันไดที่พาเราขึ้นไปชั้น2ใช่จริงๆตรงนี้ถ้าเป็นบ้านแฝดทั่วไปตรงนี้ก็จะเป็นลิฟต์ครับพอเป็นลิฟต์แต่ว่าพอเราคอมไบน์กันก็ไม่ต้องใช้ลิฟต์2ตัวเอาออกตัวหนึ่งก็จะได้พื้นที่ที่จัดอะไรได้น่ารักเพิ่มโล่งขึ้นดูโปร่งขึ้นครับมุมนี้ก็พุ่งขึ้นไปด้านบนเลยแล้วก็ดูโปร่งขึ้นนะครับโอเคครับจากตรงนี้เดี๋ยวผมให้พี่ต้าพาไปดูอีกหลังนึงดีกว่าหลายคนจะได้คิดภาพตามได้ว่าเมื่อกี้ที่พี่บอกผนังถ้ามันทุบแล้วเนี่ยมันเชื่อมโยงกันเป็นยังไงนะครับโอเคได้ครับไปเชิญครับปกติบ้านแฝดก็เราจะมีที่จอดรถหลังละ3คันครับนะครับถ้าเกิดว่ารวมกันก็จะได้6คันเชิญครับมันคนละฟิลเลยครับพี่ต้าตอนนี้คือบ้านแฝดตรงนี้ก็จะเป็นห้องรับแขกกับห้องกินข้าวแล้วก็ต่อจากห้องครัวซึ่งห้องครัวเนี่ยมันก็ถือว่าเป็นครัวปิดเนาะปิดแต่เปิดปิดแต่เปิดคือแล้วก็ปิดแล้วก็เปิดมีครัวไทยก็ปิดตรงนี้จริงๆตรงนี้ยังไม่เสร็จเลยมีตรงนี้คือจะทำปิดประตูหรืออะไรไม่ได้ก็มีอุปกรณ์เต็มเซตแต่ว่าพอปิดปั๊บเป็นครัวไทยจ๋าๆก็พื้นที่มันก็มี2ฟังก์ชันบ้านแฝดเองก็เราไม่อยากจะให้มันมีเล็กๆน้อยๆรวมมันเป็นอันใหญ่ทีเดียวมันจะได้ใช้งานได้จริงๆน่าใช้งานนะพี่โดยทั่วๆไปที่เราเห็นนะเราก็จะรู้แหละว่าถ้ามันโอเพนแปลนมาแบบนี้ตรงนี้มันก็อาจจะเป็นไอแลนด์ใช่ไม่ได้กว้างมากเลยแล้วข้างหลังก็ไม่ได้กว้างขนาดนี้อันนี้ผมรู้สึกว่าโอ้โหมันให้เคาน์เตอร์ที่แบบกว้างมากแล้วนี่เป็นตัว U อีกมันใช้งานได้เต็มที่เลยคือเป็นโอเพนแปลนก็คือตรงนี้เป็นไอแลนด์มันแต่ว่ามันก็จะกันไม่ได้อันนี้ก็คือกันได้นะมีกลิ่นมีอะไรนี้เราปิดแต่ยังมองเห็นแล้วมันก็จะโปร่งครับแล้วตรงนี้ก็มีเจาะช่องหน้าต่างด้วยเปิดระบายอากาศได้ด้วยใช่ก็ถือว่าเป็นครัวที่กึ่งปิดกึ่งเปิดแต่อย่างหลังเมื่อกี้คือจะเป็นครัวที่ปิดเลยแยกไปเลยปิดเลยเพราะว่าเรามีไอแลนด์อีกอันหนึ่งข้างบนเดี๋ยวพาไปดูตรงนั้นแต่นี้สำหรับบ้านแฝดที่เป็นมาตรฐานเราจะให้แบบนี้ระยะพวกนี้ส่วนใหญ่มาจากอินทีเรียหมดเลยว่าเวลาใช้งานสมมติว่า2คนมันกว้างแค่นี้ก็พอแล้วก็จะไม่ได้น้อยไปไม่ได้มากไปมันก็เหมาะสมแล้วก็ด้านข้างนะเดี๋ยวให้พี่ต้าพาไปดูเชิญครับหลังเมื่อกี้คือเป็นสระว่ายน้
อันนี้ก็คือเป็นสวนอันนี้ก็จะเป็นสวนครับทำให้เห็นว่าทำเป็นมุมนั่งเล่นเล็กๆได้เป็นชุดสนามภายนอกอะไรอย่างเงี้ยครับให้เห็นก็ไปเดินได้จริงๆตรงนี้ก็พอเป็น outdoor จริงๆแม่บ้านเวลาเข้าก็ไม่ต้องเข้ามาที่ในบ้านได้นะครับสมมติว่าไปซื้อของมาก็เดินตึ๊ดห้องแม่บ้านก็อยู่ข้างหลังห้องแม่บ้านนี่ก็ให้ความสำคัญนะเพราะว่าถือว่าเป็นสมาชิกในครอบครัวเป็นส่วนสำคัญหนึ่งในครอบครัวเหมือนกันเพราะฉะนั้นก็จะมีห้องน้ำให้เขาไม่ได้เล็กๆด้วยนะแล้วก็ห้องเองก็ใหญ่มีหน้าต่างมีอะไรเงี้ยให้เขาอยู่ได้อย่างสบายครับอันนี้จริงๆมันมีโครงการหนึ่งพี่ที่ผมเคยไปแล้วเป็นบ้านแฝดแบบนี้เลยครับซึ่งคนก็ชอบเยอะพี่แต่สุดท้ายเนี่ยเขาไม่มีห้องแม่บ้านพี่แล้วก็มีคนแบบเหมือนคอมเมนต์เหมือนกันว่าแบบทำไมไม่มีห้องแม่บ้านอะไรเงี้ยมันก็เลยกลายเป็นจุดที่ผมรู้สึกว่ามันเป็น1ห้องที่ถูกลืมพี่แต่นี่คือพี่ก็คิดเผื่อไว้แล้วก็มันเป็นสิ่งสำคัญกันนะพี่เพราะบางคนเขาก็จะมีคำถามเลยแบบแล้วให้แม่บ้านไปอยู่ตรงไหนแล้วจะต่อเติมยังไงอะไรเงี้ยซึ่งบางทีต้องไปต่อเติมที่หลังใช่ครับแต่บ้านระดับราคานี้มันต้องมีแม่บ้านทุกหลังแหละใช่ครับโอเคเดี๋ยวจากตรงนี้เราขึ้นไปดูชั้น2กันโดยเราจะขึ้นจากหลังนี้ไปดูก่อนเลยนะครับได้ครับได้โอเคครับเชิญครับนี่ก็ขึ้นมาอยู่ที่ชั้น2นะครับพี่ต้าอันนี้เป็นลิฟต์นะฮะใช่ลิฟต์แล้วก็ตรงนี้พี่ทำเป็นเหมือนแบบเรียกว่าอะไรที่มุมมันเหมือนกึ่งอเนกประสงค์ครับจะทำพื้นที่ทำอะไรก็ได้ตรงนี้ก็จะมีข้างนอกก็จะเป็นกระบะต้นไม้มันเห็นเขียวๆมีความเป็นธรรมชาติหน่อยนึงครับก็ยังคงมีแสงธรรมชาติผ่านช่องเปิดขนาดใหญ่นะครับแทรกอยู่ในหลายๆจุดนะครับแล้วก็สำหรับหลังนี้เนี่ยชั้น2ผมเห็น1ห้องนอนแล้วมันมีอะไรบ้างครับพี่มีห้องนอนแล้วก็อีกห้องนอนอยู่ข้างหน้าโอเคครับแล้วก็ผนังตรงนี้นี่คืออันนี้คือเรากั้นปิดเอาไว้ก่อนกั้นปิดไว้จริงๆคือในบ้านแฝดหลังนึงก็คือตรงนี้ก็คือจะเป็นผนังทึบจะกับว่าข้ามไปก็เป็นอีกหลังนึงแต่ว่าพอเราคอมไบน์เนี่ยตอนสุดท้ายพื้นที่ตรงนี้มันจะเชื่อมกันเปิดออกได้เลยเปิดออกกันเราก็เลยทำเป็นผนังที่คล้ายๆกับประตูไปด้วยนี่ก็เปิดออกไปก็จะเป็นอีกครับอารมณ์หนึ่งเป็นอีกพื้นที่ว้าวเลยพี่ครับพอจะให้หลายๆคนได้เห็นภาพก่อนนะครับว่าพอมันเป็นบ้านแฝด2หลังเนี่ยเราพยายามจะให้เห็นดูไปทีละคู่กันไปทีละชั้นนะครับพี่แล้วก็เห็นว่าเนี่ยผนังตรงเนี้ยถ้าเกิดว่าเราเอาออกสามารถจะเชื่อมโยงกันได้เลยระหว่าง2หลังนะครับแต่เดี๋ยวให้พี่ต้าพาไปดูได้ครับส่วนของหลังนี้ก่อนที่บอกว่ามี2ห้องนอนนะครับตรงนี้ก็จะมี2ห้องนอนอันนี้จะเป็นห้องนอนที่1อันนี้ตอนนี้เราจัดเป็นคล้ายๆกับห้องผู้สูงอายุอาจจะเป็นคุณพ่อคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายอะไรเงี้ยก็ได้ก็เป็นห้องนอนมีห้องน้ำในตัวครับแล้วก็มีหน้าต่าง2ฝั่งเสมอ2ฝั่งนี้เลยนะครับในห้องนอนของพี่เนี่ยก็จะพยายามให้มันมีช่องเปิดมากกว่า1ด้านใช่ไหมใช่ครับก็จะเกิดลักษณะของ cross ventilation ใช่ไหมพี่ใช่ครับคือลมสามารถมีทางเข้าทางออกซึ่งก็จะถ่ายเทได้ดีใช่ครับแล้วก็จะเห็นว่าขนาดห้องก็กว้างนะฮะเนี่ยมีตู้เสื้อผ้ามีมุมที่เป็นโต๊ะทำงานแล้วก็ตรงนั้นจริงๆมันเป็นเหมือนเคาน์เตอร์เหมือนที่วางแก้วน้ำเหยือกน้ำเพราะว่าตอนกลางคืนหิวน้ำก็เทอะไรเงี้ยก็น่ารักดีครับแล้วก็อย่างที่พี่บอกว่ามีห้องน้ำในตัวใช่ห้องน้ำก็ใช้โทนขาวๆเรียบๆหน้าต่างบานใหญ่หน่อยครับบานใหญ่มีบานกระทุ้งอยู่ด้านบนด้วยนะครับใช่ให้ระบายอากาศได้กระเบื้องนี้มันมีดีเทลนิดหน่อยก็คือว่าเราเหมือนกับพันกระเบื้องขึ้นมานิดนึงให้เหมือนเป็นคิ้วเพราะว่ากระเบื้องขาวๆนี่พอถึงเวลาใช้งานเป็นนานๆมันอาจจะเป็นคราบเป็นอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยเอากระเบื้องออกมาล้ามขึ้นมานิดนึงจะได้เราก็ใช้สีเข้มก็จะช่วยให้มันดูแลง่ายไม่สกปรกแล้วก็จริงๆก็ทำยากกว่าเดิมนะเพราะแทนที่จะทำกระเบื้องไปเสร็จเลยทำเลยจบเลยพื้นจบเลยนี่ต้องเว้นเอาไว้ก่อนแล้วค่อยทำแพทเทิร์นก็เปลี่ยนไปหมดครับก็เป็นดีเทลที่ทำให้เห็นว่าคิดไปถึงการใช้งานจริงๆในระยะยาวใช่ครับเดี๋ยวให้พี่ต้าพาไปดูอีกห้องนอนหนึ่งนะครับคือพอเห็นการดีไซน์กระเบื้องตรงนี้ก็คิดไปถึงมันมีอีก1คำที่ผมเห็นพี่ใช้ก็คือคำว่า
บ้านดูแลง่ายใช่ไหมพี่ใช่ครับก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่ตั้งใจใส่เข้ามาในบ้านทุกๆหลังของโครงการนี้เหมือนกันใช่จริงๆต้องบอกว่าดีเทลของที่เนี่ยการจะเปลี่ยนอะไรอย่างนึงเนี่ยมันต้องผ่านกระบวนการวิเคราะห์การคิดมากพอสมควรเหมือนกันแต่ก็สุดท้ายทำมาโดยที่พยายามจะเข้าใจในพฤติกรรมแล้วก็การใช้งานของใช่เมื่อกี้เล่าให้แก๊ปฟังอันหนึ่งเรื่องปลั๊กไฟก็เหมือนกันนะครับปลั๊กไฟเนี่ยใช่ใช่จริงๆที่นี่แทบจะมีทุกมุมเลย ในห้องนึงนี้สมมุติว่าเอาเฟอร์นิเจอร์ออกไปนี่จะเห็นไอ้สีเทาๆเยอะมากเลยครับเพราะว่าอันนี้คือข้างในสเปซข้างในเนี่ยเป็นหน้าที่ของอินทีเรียที่จะคิดวิเคราะห์ออกมาว่ามันควรจะเป็นพื้นที่สำหรับทำอะไรบ้างแล้วเราก็จะเตรียมเอาท์เล็ตพวกนี้เอาไว้รองรับแทนที่จะต้องไปเดินปลั๊กพ่วงเนาะคือเมื่อตอนเบรกที่ยังไม่ได้ถ่ายผมก็หาที่จะชาร์จแบตอ่ะครับมันก็หาง่ายจริงพี่ถ้าเป็นบางที่คือแบบเราก็ชาร์จตรงไหนดีจริงๆถ้าเป็นในมุมมองของการ develop โครงการพวกนี้ส่วนใหญ่เป็นอันแรกที่ถูกตัดออกไปก่อนถูกตัดออกไปก่อนแต่ว่าที่เนี่ยไม่ได้ใช้เรื่องของการลดคอสเป็น approach นำในการทำ product ไงครับเพราะฉะนั้นถ้ามันควรจะมีหรือว่าควรจะมีเผื่อไว้ก่อนก็ใส่ไปเลยเรื่องของต้นทุนเรื่องของคอสเรามีวิธีการจัดการแบบอื่นไม่ใช่การลดของเพราะว่าเดี๋ยวนี้ลูกค้าเองก็มีสื่อมีวิธีการหาความรู้ได้เยอะเนาะเขาก็หารู้ได้หมดว่าเฮ้ยหน้าต่างแบบนี้ไม่ใช่ของดีพี่ว่าเดี๋ยวนี้มันถึงจุดที่ทุกคนหาความรู้ได้เพราะฉะนั้นถ้าจะลดคอสควรจะไป manage วิธีอื่นซึ่งมันมีเยอะมีจริงๆกระบวนการทำโครงการเนี่ยตั้งแต่1ถึง100เนี่ยทุกขั้นตอนมันมีเรื่องราวของมันหมดเลยควรจะไปแยกตรงนั้นน่ะซึ่งไม่มีใครได้ใครเสียครับวินวินน่าจะเป็นจุดที่ดีอันนี้เป็นอีกอันหนึ่งที่คิดว่าเป็นส่วนหนึ่งในการทำโครงการของเราโอ้ดีเลยครับพี่แล้วก็หลายๆคนก็น่าจะยังคงเห็นนะเรื่องของช่องเปิดที่ว่าให้ช่องเปิดใหญ่จริงๆด้วยนะอันนี้เนี่ยเป็นช่องเปิดที่แบบเหมือนกับพาโนรามาวิวเลยครับจริงๆต้องจินตนาการถึงเวลาบ้านเสร็จหมดทั้งหมดก็จะเห็นเพื่อนบ้านอยู่แบบในมุมพาโนรามาเลยแล้วต้นไม้ต้นนี้พอโตขึ้นก็จะเห็นสีเขียวแล้วแล้วต้นนี้สีเขียวเวลาเปิดจากทางเดินก็จะเห็นใช่มากจริงๆจะบอกว่าเมื่อกี้พอเราขึ้นมามันจะเห็นโถงตรงมาเลยนะพี่แล้วก็ทะลุมาเลยใช่ครับแล้วก็มีกระจกหน้าต่างอีกด้านก็เป็น cross ventilation เหมือนเดิมครับแล้วก็มีพื้นที่อันนี้ทำตู้เสื้อผ้าตัว L ได้เลยนี่ก็ค่อนข้างกว้างเลยนะครับแล้วก็ห้องน้ำในตัวอีกเหมือนเดิมโอเคครับจากตรงนี้ก็คือส่วนของชั้น2นะครับของบ้านหลังนี้แล้วก็เดี๋ยวให้พี่ต้าพาไปดูอีกหลังหนึ่งว่าพอเราเปิดประตูเมื่อกี้เราเปิดให้เห็นนิดนึงนะไปชั้น2ก่อนใช่ไหมใช่ชั้น2ก่อนครับเชิญครับนี่แล้วก็ออกจากห้องนอนมานะครับแล้วก็มาเจอตรงนี้เป็นโถงทางเดินแต่ก็จะเห็นว่ามีพื้นที่ว่างที่เราสามารถจะทำเป็น storage เก็บของเพิ่มเติมก็ได้ใช่ครับแล้วก็อันนี้อยากให้พี่ต้าพาเดินเชื่อมมาอันนี้เราจะมาสู่อีกหลังนึงแล้วนะฮะตัวนี้คือเป็นผนังกั้นนะระหว่างหลังแล้วก็นี่คือเราทำเป็นประตูเปิดไว้มาสู่อีกหลังนึงที่เมื่อกี้มีสระว่ายน้ำหลายๆคนน่าจะยังจำได้อยู่นะฮะใช่ครับก็จะเห็นว่าฟังก์ชันก็กว้างขวางมากๆนะพี่ต้าอันนี้ก็เหมือนเป็น family area แบบเต็มแล้วล่ะมีครัวไอแลนด์มีชุดโซฟายักษ์เลยไว้นั่งรวมกันทั้งหมดในครอบครัวครับคือเราก็ต้องคิดว่าชั้น2ของฝั่งโน้นเนี่ยมันเป็นได้ถึง2ห้องนอนจริงๆตรงนี้จะทำ2ห้องนอนก็ได้เช่นเดียวกันแต่ว่าเนี้ยลองปรับฟังก์ชันดูว่าถ้าไม่ใช่ห้องนอนเป็นพื้นที่นั่งเล่นแต่เป็นนั่งเล่นแบบโหคือขยายเต็มฟลอร์เลยนอกจากนั่งเล่นแล้วมุมนั้นเป็นอะไรต่ออันนี้ก็เดี๋ยวนี้เด็กเรียนออนไลน์นั่งทำงานหรือนั่งเรียนก็เลยมีเซตหนึ่งแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นโซนที่อาจจะเป็นห้องสมุดห้องหนังสือนั่งอ่านหนังสือรีแลกซ์ครับได้ครับเดี๋ยวจะกั้นนะจริงๆถึงเวลาเราตรงนี้จะมีกั้นตรงนี้ก็ได้กั้นตรงนี้ก็ได้เป็นสัดเป็นส่วนมากขึ้นไม่ได้กั้นเป็นห้องเป็นผนังเป็นใช้อินทีเรียเป็นองค์ประกอบในการตกแต่งครับแล้วก็หน้าต่างก็ทั้งแนวเหมือนเดิมครับใหญ่
ครับ ห้องนี้ก็จะโล่งแหละเพราะว่ามี1 2 3หน้าต่าง3ด้าน ปกติตั้งแต่บ้านๆเริ่มแล้วแหละเราทำหน้าต่างใหญ่ๆเนี่ย ครับ มันจะสะท้อนต้นไม้อะมันก็จะเห็นกรีนปกติก็จะมีผ้าม่าน2 ชั้นติดไป ครับ เวลาแสงเข้ามาก็จะเห็นเงาของต้นไม้ก็สวยดี ครับในมุมของพี่ต้าเองพอตอนที่พี่เริ่มทำโครงการนี้ในฐานะของเป็น developer แล้วพอพี่บอกว่าเฮ้ยอ่ะเนี่ยบ้านพี่เองแหละ ครับ พอต้องอยู่เองจริงแล้วมันมีความแตกต่างกันไงพี่แล้วมุมมองเวลาเรามองกลับมาพี่พี่รู้สึกว่ามันเปลี่ยนไปเยอะแค่ไหน ก็จริงๆปกติเวลาเราทำโครงการก็จะคิดว่าเราออกแบบบ้านให้เราอยู่แล้วเนาะจริงๆก็ที่ผ่านมาก็จะเป็นอย่างนี้เพียงแต่ว่าด้วยช่วงเวลาที่มันต่างกันมันก็จะทำให้มุมมองในการออกแบบเราเปลี่ยนไปเรื่อยๆอย่างเช่นสมมุติว่า10 ปีก่อนเราเดเวลลอปคอนโดหรือทาวน์โฮมอะไรเล็กๆคือมันก็จะแมทกับช่วงชีวิตนั้นที่เราก็คิดว่าแค่นี้ก็คงพอแต่พอโตขึ้นเวลาผ่านไปนานมากขึ้นอะไรต่างๆเข้ามาเยอะขึ้นเราก็จะเริ่มเรียนรู้ว่าเราจะต้องปรับอะไรเพิ่มอะไรจนกระทั่งมาเป็นสิ่งที่เห็นณวันนี้ก็คือแล้วก็เป็นตัวตนของเราเป็นบ้านๆอะไรอย่างเงี้ยครับก็ในเชิงสเปซอาจจะเยอะขึ้นใหญ่ขึ้นในเชิงของความหรูหราอาจจะน้อยลงครับไม่จำเป็นต้องแบบมีเอลิเมนต์ดีเทลเยอะแยะเพราะว่ามันสุดท้ายมันก็อยู่แค่ว่ามันอยู่แล้วมีความสุขหรือเปล่าเลยมันโปร่งโล่งสบายยังไงมันดีต่อสุขภาพยังไงแต่อย่างหนึ่งที่ผมเห็นแล้วก็เนี่ยพอเรานั่งมาสักพักหนึ่งอ่ะรู้สึกว่ามันอยู่สบายนะพี่แล้วผมคิดว่าการที่ช่องเปิดมันเปิดออกแบบเนี้ยคือเมื่อกี้ผมก็ฟังพี่มองไปอ่ะแต่ผมรู้สึกได้เลยว่าโดยหางตามันเห็นความเขียวเห็นแสงสว่างอะไรเข้ามาแล้วเรารู้สึกว่าความโล่งโปร่งมันทำงานจริงๆสมมติว่าให้ทุกคนที่ดูอยู่เทียบระหว่างหลังนี้กับหลังนั้นก็ได้หลังนั้นพอมันถูกแบ่งซอยห้องเป็นโถงทางเดินเป็นห้องเนี้ยกับหลังนี้ที่มันเปิดโล่งหมดอะความรู้สึกมันแตกต่างกันมากเลยนะมันก็อยู่ที่ว่าเราจะคัสตอมไมซ์หรือปรับเปลี่ยนพื้นที่จริงแกพูดมาก็ดีนะพี่รู้สึกว่าวันนี้คนก็จะชอบมาดูว่าบ้านหลังนี้กี่ห้องนอนแต่ว่าสุดท้ายต้องมานั่งถามก่อนว่าจอดรถกี่คันห้องนอนเท่าไหร่ห้องน้ำเท่าไหร่เราต้องใช้กี่ห้องนอนกันแน่จริงๆแล้วเนี่ยจริงๆแล้วเราต้องใช้กี่ห้องนอนเราต้องมี5ห้องนอนเปล่านะอย่างเงี้ยถ้าไม่ถึง5ไม่คุ้มเลยนั่นน่ะสิแล้วถ้า4ไม่เอาแล้วมันควรจะมีห้องเผื่อไว้2ห้องข้างบนแต่ไม่เคยใช้หรือเปล่าพี่ว่าเนี้ยจริงๆต้องกลับมานั่งคิดก่อนนะว่าซึ่งจริงๆเราถ้ามีโอกาสคุยพี่ว่าเราก็แอดไวซ์ได้นะที่อยู่กี่คนกันแน่เราก็ปรับให้ได้หมดเพราะว่าด้วยความที่เป็นเบสเป็นดีไซเนอร์หรือเป็นอินทีเรียอาร์คิเทคที่อยู่ในทีมรู้จักกันมาอยู่แล้วเนี่ยจะบอกว่าพื้นที่ข้างในนี่มันเปลี่ยนได้หมดเลยเนาะเป็นอะไรก็ได้เป็นว้าวแบบสมมติพี่จะใส่กระจกเงาหรูๆใส่เข้าไปมันก็คงเป็นอีกอารมณ์นึงแล้วแหละครับแต่ว่าถ้าไม่ใส่มันก็โล่งเหมือนกันมันก็อาจจะเป็นอีกแบบหนึ่งด้วยอะไรอย่างเงี้ยที่คิดว่าได้เรียนรู้มาได้ตกผลึกตกตะกอนมาจนกระทั่งมาเป็นแบบนี้ตรงนี้ก็จะเป็นครัวฝรั่งเอาไว้ตอนเช้ากินกาแฟนั่งสตูแล้วก็แบบเปิดเตรียมตัวในการทำงานนะเนาะครับก่อนนี้ก็เตรียมไว้ที่ชั้น2อยากให้ดูหน้าต่างชุดนี้หน้าต่างชุดนี้เนี่ยเกิดด้วยความบังเอิญทำก่อสร้างไปก็จริงๆมันต้องทึบแต่พอเข้ามาแล้วรู้สึกว่ามันสามารถทำอะไรได้มากกว่านี้ไหมนะแล้วก็เลยมีเสนอกันมาว่าถ้าเกิดว่าแต่คือถ้าเปิดทั้งหมดเลยเนี่ยมันก็จะไม่ค่อยสวยแล้วแหละเพราะข้างหลังมันอาจจะติดบ้านแต่มันจะมีระดับความสูงหนึ่งที่พอเราไว้แค่นี้แล้วมีครัวอยู่ก็ได้แล้วก็เห็นยอดต้นไม้อยู่แล้วก็ไม่ต้องปิดนะเพราะว่าพอเปิดออกมาตอนเช้าแสงมันจะเข้าทางนี้มันเป็นทิศตะวันออกสาดเข้ามาเนี่ยตรงนี้จะสวยมากนี่ก็จะเป็นตัว
ตัวรายละเอียดดีเทลที่มาทีหลัง ครับ ก็ถือว่าน่ารักดีครับ มันก็ทั้งเปิดมุมมองแล้วก็เปิดให้แสงเข้ามาด้วยนะพี่ ใช่ จากตรงนี้เดี๋ยวให้พี่พาไปดูห้องนอนครับ ไปได้ครับชั้น 3นี่จะมีโถง ครับ หน้าลิฟต์อันนึงก่อน อืม จริงๆทำเป็นห้องพระ ครับ ก็ได้เป็นออกกำลังกายก็ได้ เราก็เลยทำมันทั้ง2อย่างเลย ตัวนี้คือจริงๆจะวางหิ้งพระอะไรก็ได้ ก็เล็กๆก็ตรงนี้ติดกระจกก็กว้างขึ้น ครับ ครับ ก็คือชั้น2ชั้น3ก็คือถือว่าตรงนี้เป็นพื้นที่อเนกประสงค์ ใช่ ที่มีโถงบันไดแล้วก็มีตัวของลิฟต์ด้วย แล้วก็จะมีห้องนอนมาสเตอร์ซึ่ง ครับ ถือว่าเป็นเพนท์เฮาส์เป็นเกือบ อ๋อ พื้นที่เกือบทั้งฟลอร์ของบ้าน อ่า นะครับ ครับ ก็ตรงนี้เองเราก็ ตรงนี้ เดี๋ยวจริงๆบ้านแฝดมันจะสุดตรงนี้ แต่ว่าพอเราคอมไบน์แล้วก็จะทำอีกห้องนึงเป็นห้องนอนอยู่ฝั่งนี้เหมือนกัน ครับ ก็เลยมีประตู ครับ ก็ถ้าคิดเทียบกับชั้น2ก็คือเหมือนกันเลยนะตรงนี้เป็น ใช่ จุดที่มันแบ่งระหว่าง2หลังนะครับ ถูกต้องใช่ครับ โอเคครับเดี๋ยวตรงนี้เรามาดูของหลังนี้ก่อน อืม ว่าห้องนอนหน้าตาเป็นไงที่พี่บอกว่าเป็นแบบเพนท์เฮาส์เลย เป็นเพนท์เฮาส์ เข้ามานี่เจอกับเป็น walk-in closet ก่อนเลย เป็ นะ น ครับ walk พี่ in closet เดี๋ยวขอลองเปิดดูหน่อยนะครับโอ้ห้องนี้นี่ฝ้าเพดานสูงมากเลยครับพี่ ก็เนื่องจากมันเป็นหลังคาจั่วเราก็จะมีพื้นที่ใต้หลังคาที่สามารถยกขึ้นไปได้อีก ครับ เราก็จะทำฝ้าเอียงขึ้นไปเลยให้ ครับ พื้นที่มันโล่งๆนะครับ ตรงนี้พี่ก็กั้นแบ่งส่วนของ walk-in closet มาเลย ใช่ นะครับแต่ก็เป็นผนังกระจกที่สามารถมองทะลุไปเห็นข้างนอกได้ ใช่ก็พื้นที่ walk in closet จะเล็กจะใหญ่ขนาดไหนก็แล้วแต่เราได้เลย ก็คือกั้นเพิ่ม แล้วแต่ที่ดีไซน์ว่าจะต้องใส่พื้นที่เสื้อผ้าเท่าไหร่ ครับ ก็ยังมีหน้าต่างเหมือนเดิมข้างนอกนะเพราะว่ามันก็จะทำให้แสงเข้ามาได้ครับ แล้วก็ตรงนี้เป็นส่วนของห้องน้ำซึ่งห้องน้ำนี่ก็กว้างเลยครับพี่อ่างนี่เป็น heat center ใช่ครับ มีอ่างอาบน้ำด้วยแล้วก็ส่วนของอาบน้ำก็มีเรนชาวเวอร์แล้วก็แบ่งเป็น2ฝั่งนะพี่ ใช่ ฝั่งนึงก็เป็นวางโถสุขภัณฑ์ ใช่หน้าต่างก็เหมือนเดิมมีหน้าต่าง2อันให้แบบมันจะไฮจีนอ่ะมันจะถูกสุขลักษณะมีลมเข้าลมออกได้ คือทุกห้องนี่คือแสงสว่างครบเดินมาดูอีกส่วนหนึ่งกันนะครับส่วนพักผ่อนแล้วก็เป็นห้องนอนแบบเพนท์เฮาส์อย่างที่พี่ต้าบอกขนาดใหญ่กว้างเลยนะครับ ครับ แล้วก็ด้วยความที่สเปซมันแบบคือฝ้าเพดานมันสูงมากจริงๆมันก็เลยทำให้ห้องนี้มันดูแบบโปร่งมากๆแล้วก็มีการเจาะช่องนี่1 ด้านนะครับ2 ด้าน 3 ด้านเลย 3 ด้านเลย 3 ด้านเลย ครบเลยนะฮะแล้วก็ฟังก์ชันโดยรอบก็ตรงนี้เป็นมุมทำงานได้ ตรงนี้ก็เป็นโซฟาเดย์เบดด้วยนะค ใช่ รับ แล้วก็ออกไปที่รูฟท็อปรูฟการ์เด้นมีสวนมีอะไรเงี้ยครับ ครับพอมันมีคอร์ดแบบนี้มันก็ทำให้พื้นที่ภายในกับภายนอกมันทุกชั้นนะพี่จะมีการคิดถึงเรื่องการเชื่อมโยงภายในภายนอกการใส่พื้นที่สีเขียวเข้ามานะครับ ครับ แล้วก็ตรงนี้มันก็จะเป็นส่วนของบล็อกช่องลม ใช่บล็อกช่องลมจริงๆตรงนี้มันเป็นกระจกตัว L อย่างนี้เลย ครับ มันก็จริงๆพอถ้าเปิดออกมามันก็จะเห็นเอลิเมนต์ของแสงเนี่ยที่สวยๆ ครับ แปลกๆเป็นกิมมิคอะเล็กๆน้อย อีกหนึ่งกิมมิคครับที่พี่ก็ใช้ประโยชน์จากพื้นที่โล่งด้านบนตรงฝ้าครับ เดี๋ยวนี้ก็คิดอยู่ว่าปลายเตียงมันต้องมีทีวีเปล่าไงก็แบบเราก็ไม่ค่อยได้ดูทีวีแล้วเนอะถ้าเกิดว่าเป็นทีวีเล็กๆนอนก็คงไม่ได้ว้าวเท่าไหร่อะไรเงี้ยก็พอดีเห็นแผงใหญ่ๆก็เลยใส่เป็นโปรเจคเตอร์ไปเลยโอ้โหเป็นโปรเจคเตอร์ตอนแรกก็ว่าจะถามว่าทีวีมันอยู่ตรงไหนนะพี่ใส่โปรเจคเตอร์ให้เลยโปรเจคเตอร์ไปเลยนี่พอดีตอนนี้มันอาจจะยังไม่ได้มืดนะครับภาพมันอาจจะไม่ชัดแต่จริงๆถ้าเกิดว่าแสงข้างนอกมืดหมดนี่ก็ภาพชัดเลยตอนกลางคืนครับใช่แล้วก็มันจะเหมาะกับระดับสายตาเวลาเรานอนอ่ะไม่ต้องอย่างนี้แล้วมันจะปวดหลังนอนอย่างนี้มันจะแบบเหมือนนอนดูหนังอ่ะว่ามันก็แบบนี่ถ้าดูบอลนี่น่าจะสนุกนะโอ้โหสนุกเลย แต่ว่าอาจจะไม่ได้ลุ้นเพราะว่ามันต้องลุกขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆเคยคิดถึงขนาดถ้าเกิดว่าเรามาเพ้นท์ก็น่าจะสวยดีวาดภาพมีอาร์ติสต์คนหนึ่งที่เขาชอบเปลี่ยนลายผนังเหมือนกันนะคือถ้าเกิดสมมติว่าเป็นศิลปินอะไรเงี้ยนะมันก็คงทำให้บ้านเปลี่ยนมูดไปเหมือนกันผนังนี้เราจะเปลี่ยนทุก6 เดือนอะไรเงี้ยนั่งทำมันเนี่ยแต่แล้วพี่ว่ามันเป็นกิจกรรมครอบครัวน่าสนใจเหมือนกันเดี๋ยวเราหลังเราทำก็อยากให้บ้านหลังนี้ได้เป็นต้นแบบหรือตัวอย่างของการอยู่อาศัยถ้ามีโอกาสเข้ามาก็ยินดีต้อนรับแหละเหมือนที่แก๊ปเข้ามาถึงจะฟีลรู้สึกได้เองว่ามันอยู่สบายเพราะว่าเห็นแต่รูปเห็นแต่คลิปบางทีมันไม่ได้รู้สึกเรื่องของสเปซนี่มันต้องเข้ามาดูเองนะพี่เดินเองมองเองเห็นเองอะไรนะครับตอนนี้จะมาดูห้องนอนอีก1ห้องนะครับของอีกหลังนึงครับมาดูห้องพี่มีห้องพี่แล้วเชิญครับนี่ก็เป็นเพนท์เฮาส์เหมือนกันแหละโอ้โหเป็นเพนท์เฮาส์แบบจัดเต็มโอ้โหยกสูงเนาะก็คืออย่างที่บอกครับเวลางานก่อสร้างในแบบก็ส่วนหนึ่งครับแต่เวลาก่อสร้างเนี่ยมันจะมีพื้นที่บางอย่างเสมอที่มันจะมาเห็นตอนที่เริ่มก่อสร้างเราก็ค่อยใส่เพิ่มเข้าไปครับอย่างตรงเนี้ยพอตอนทำห้องนู้นน่ะมันก็จะเป็นผนังสูงๆเนาะจริงๆเดินเข้ามาก็จะเห็นแล้วโอ้โหนี่ข้างบนมันจะมีอะไรบ้างก็ไม่รู้เนาะมันสูงมากเลยอ่ะขนาดก่อสร้างไปทำยังต้องปีนนั่งร้านขึ้นไปเลยแล้วมันก็ยกอย่างเงี้ยหรือว่าเราทำเป็นล็อฟไปเลยดีเป็นเพนท์เฮาส์อะมีบันไดขึ้นไปอีกชั้นหนึ่งเลยเพราะว่าด้วยคาแรคเตอร์การอยู่อาศัยของครอบครัวก็ตอนนี้ยังอยู่รวมกันอยู่ด้วยลูกยังไม่ได้ยังเล็กๆอยู่ใช่ไหมก็อยู่ด้วยกันมันก็อบอุ่นดีใส่มาหมดมีพ่อแม่นอนตรงนี้ได้ลูกๆก็เป็นนอนเป็นห้องใต้หลังคาได้ก็เป็นความฝันของเด็กๆใช่แล้วก็มีโซนทำงานนี่ตรงนี้เป็นห้องทำงานด้วยนะครับตอนนี้ก็นั่งดูทีวีได้มีห้องน้ำจบแล้วครับแฮปปี้แล้วครับก็เห็นความแตกต่างของ Master Bedroom 2 หลังเลยนะครับว่ามันสามารถจะจัดการกับสเปซยังไงได้บ้างใช่เสมอจัดการได้เสมอเปลี่ยนแปลงได้หมดใช่ครับสุดท้ายมาดูถ้าเกิดว่าลองมาคุยกับพี่แล้วอยากจะทำปรับเปลี่ยนอะไรไงก็สามารถจะมีแนวทางที่มันจะปรับดีไซน์ได้อีกเหมือนกันใช่ไหมใช่เราว่าทุกอย่างมันคุยได้บ้านซื้อบ้านทั้งทีมันข้างในมันควรจะเป็นบ้านของคนอยู่จริงๆเนาะแล้วก็จริงๆเมื่อกี้ตอนเข้ามาเนี่ยก็ยังมี walk-in closet อยู่นะครับมี walk-in closet แล้วก็ห้องน้ำก็จะอยู่มาทางด้านหลังของบ้านก็ยังคงมีครบเหมือนเดิมใช่ห้องน้ำนี่จะใหญ่กว่าห้องนั้นด้วยเพราะว่าเด็กๆชอบเล่นน้ำอ่ะมันก็จะรีแลกซ์กว่ามีหน้าต่างใหญ่ๆเลยแบบแขวนต้นไม้ได้บ้างครับแล้วก็ห้องนี้ก็จะมีระเบียงด้านข้างตรงนี้ด้วยนะครับที่ออกไปได้แล้วก็ตรงกลางนี้ก็ยังมีคอร์ดเหมือนกันมีคอร์ดมีต้นไม้สูงเลยมีที่นั่งเหมือนกับที่นั่งห้อยขาเป็นซิกเนเจอร์ของบ้านก็เราก็มาใส่ตรงนี้แทนครับแล้วก็อย่างที่ทุกคนเห็นก็ยังคงมีเรื่องของช่องเปิดแสงที่มันเข้ามาได้แบบรอบด้านจริงๆนะครับตอนที่พี่ทำโครงการนี้ตอนแรกคือได้รางวัลด้วยนะพี่ใช่ครับรางวัลด้านแบบอสังหาหรือเอสเตทอะไรเงี้ยรางวัลของอาสาของสมาคมสถาปนิกมั้งในหมวดของโครงการอสังหาบ้านจัดสรรครับที่ได้รางวัลมาก็ดีใจที่รู้สึกว่ามีคนมองเห็นแต่ก็ไม่ได้หยุดแล้วก็ต่อยอดต่อไปพี่ว่ามันมีอีกหลายเรื่องที่เราต้องเรียนรู้อะครับแต่พี่ไม่ค่อยลังเลที่จะเริ่มทำเดี๋ยวให้พี่พาออกไปมุมข้างนอกนี้หน่อยนะฮะจะไปข้างนอกใช่ไหมไปดูสวนครับตรงนี้ก็จะเป็นรูฟท็อปของห้องนอนมีกระถางต้นไม้เป็นสวนเขียวๆหน่อยครับไม่ได้ใหญ่มากแต่ก็จะได้ดูแลง่ายหน่อยครับบรรยากาศดีนะพี่ก็มองไปก็เห็นเพื่อนบ้านด้วยฮะใช่
พอย้อนกลับไปก็ยังจำได้อยู่ว่าตอนที่มาถ่ายครั้งแรกเนี่ยตรงนี้ก็สามารถจะวางมือถือได้วางหนังสืออะไรอย่างนี้ได้นะฮะแล้วก็นั่งหย่อนขามองออกไปให้พี่พูดถึงเรื่องของ exterior หน่อยได้ไหมฮะ element ต่างๆรวมถึงการออกแบบฟาสาดภายนอกเนี่ยก็จริงๆเนี่ยพอเมื่อกี้เราเดินในบ้านเนาะเราก็จะเห็นหน้าต่างเนี่ยใหญ่ยาวจริงๆพวกนี้มันช่วยในเชิงของภาพข้างนอกอยู่แล้วพอหน้าต่างใหญ่ส่วนใหญ่ก็จะทำให้องค์ประกอบมันจัดง่ายแล้วมันจะดูดีเนี่ยหน้าต่างเป็นแนวแถวยาวๆอะไรเงี้ยมันจะเป็นแบบริทึมอะไรอย่างเงี้ยนะพี่ทำให้รูปได้มันดูมีจังหวะนะใช่อีกอันนึงก็ที่เนี่ยพอมันเป็นเรื่องของ tropical เนี่ยพวกเราเองเนี่ยก็อยากจะใส่ element ที่มันเป็นธรรมชาติมีต้นไม้เยอะมี element ที่เป็นไม้เยอะเข้าไปก็เลยเป็นที่มาที่แบบมีเหมือนกับมีฟาสาดข้างหน้าแปะเข้าไปอีกชั้นหนึ่งเป็นไม้แบบกับปูนทีนี้พอไปมามันก็จะกลายเป็นว่าโอ้ยมีทั้งปูนมีทั้งไม้เลยกลายเป็นดับเบิลสกินมันก็คือทำให้ผนังมี2เลเยอร์ข้อดีของมันก็คือมันก็จะช่วยทำให้ความร้อนเนี่ยมันกระทบกับไม้เข้าไปถึงในบ้านน้อยลงมันจะช่วยเรื่องของอุณหภูมิเข้าไปอีกซึ่งก็สอดคล้องกับคอนเซปต์ของโครงการอยู่แล้วแหละเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะเห็นว่าทุกจุดเนี่ยมันถูกใส่เข้าไปหมดไม่ว่าจะเป็นข้างในข้างนอกดับเบิลสกินข้างนอกคนอื่นก็ไม่ทำนะเพราะว่ามันก็เป็นดับเบิลคอสเข้าไปใช่ไหมครับแล้วก็แมทช์กับต้นไม้เนี่ยของพวกนี้มันต้องใช้เวลาเรามีต้นไม้ที่อยู่โฟเย่หน้าบ้านอันนึงแล้วเราก็จะเลือกต้นเล็กๆก่อนเนาะแต่ว่าเนี่ยพอโตขึ้นพอผ่านไป3ปีตอนนี้ก็ถึงชั้น3แล้ว expect ว่าอีกสัก 3-4 ปีก็คงขึ้นไปข้างบนก็คงร่มรื่นขึ้นอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีกระบะต้นไม้ที่จะใส่ไม้กระถางอะไรเงี้ยให้เป็นส่วนหนึ่งของบ้านโตไปพร้อมบ้านอะไรอย่างเงี้ยครับจริงแม้แต่ภายนอกเองก็ยังมีหลายเอลิเมนต์ที่มันไม่ได้เป็นเรื่องของแค่ความสวยงามอย่างเดียวนะพี่แต่มันก็มีฟังก์ชันที่มันถูกคิดมาแล้วใช่แล้วไม้พวกนี้เวลาผ่านไป3ปีมันไม่ค่อยมันเก่าแต่สวยถ้าปูนหมดพอผ่านไป 4-5 ปีร้าวเยอะๆมันจะไม่ค่อยสวยไม้เนี่ยพอยิ่งเก่ามันยิ่งคลาสสิกก็เป็นประโยชน์ของมันจริงบ้านไทยมันเหมาะกับบ้านไม้อะครับแต่ว่าด้วยคุณภาพด้วยไม้ปัจจุบันมันก็ราคาสูงหายากก็จะมีวัสดุอื่นทดแทนแต่เราก็พยายามคีปคาแรคเตอร์ของมันให้ได้กลับมาย้อนคิดอีกทีหนึ่งว่าสิ่งจริงๆการอยู่บ้านหรือว่าบ้านไทยจริงๆมันควรจะเป็นยังไงชายคาก็เหมือนกันเนาะชายคาเนี่ยกันแดดกันฝนกันความร้อนอันนี้มันเป็นพื้นฐานอยู่แล้วของการออกแบบครับเดี๋ยวนี้จะเห็นบ้านโมเดิร์นเยอะครับพอได้มาทบทวนอีกครั้งหนึ่งก็ยังคิดไปถึงคำที่พี่ใช้เป็นเหมือนสโลแกนว่าแบบทำบ้านให้เป็นบ้านทำบ้านให้เป็นบ้านสุดท้ายแล้วทำบ้านให้เป็นบ้านถ้าพี่จะบอกหลายๆคนน่ะต้องทำยังไงพี่มันถึงจะเป็นบ้านแล้วบ้านในความหมายของพี่คือยังไงคือจริงๆทำบ้านให้เป็นบ้านนี่มันก็คือ make a house a home a house ตอนแรกในมุมมองของคนทำมันคือฮาร์ดแวร์คือตัวโครงสร้างตัวสถาปัตยกรรมตัววัสดุอุปกรณ์ทุกอย่างนี่คือฮาร์ดแวร์เฟอร์นิเจอร์ต่างๆนี่คือฮาร์ดแวร์จริงๆทุกคนก็ทำได้แหละแต่ว่า make a house a home คือคุณจะทำบ้านให้เป็นบ้านคุณจะสร้าง house ให้เป็นโฮมเนี่ยในที่นี้โฮมเราหมายถึงซอฟต์แวร์นะซอฟต์แวร์เนี่ยก็คือโฮมี่อะไรพวกนี้พี่ว่ามันสัมผัสได้จากข้างในนะครับ house ที่เป็นโฮมเนี่ยมันจะต้องมีองค์ประกอบหลายๆอย่างที่มันจะต้องรวมกันไม่ใช่แค่วัสดุว่าจะเป็นอะไรแต่มันจะต้องผ่านกระบวนการหลายๆอย่างที่อย่างเช่นสมมุติออกแบบให้มีหน้าต่างมีแสงเข้าถึงเนี่ยมันจะส่งผลต่อคุณภาพชีวิตเราอย่างไงจนเป็นโฮมเป็นบ้านที่น่าอยู่เป็นบ้านที่อบอุ่นอยู่ได้3เจนจริงๆได้พี่ไม่รู้ว่าถึงเวลาจะอยู่กันกี่เจนนั่นแหละแต่ว่ากำลังจะบอกว่ามันจะต้องตอบโจทย์ในการใช้ชีวิตเราจริงๆมีพ่อแม่พี่น้องปู่ย่าตายายสามารถเข้ามาใช้ได้ยังไงครับโฮมในที่นี้หมายถึงว่าคอมมูนิตี้นะคอมมูนิตี้ที่จะอยู่ในคอมพาวบ้านในเนเบอร์นี้จะเป็นยังไงด้วยคาแรคเตอร์ของอาร์คิเทคเจอร์ที่มันออกมาเนี่ยมันจะส่งให้คนที่เข้ามาอยู่ในคอมพาวนี้มีวิธีความคิดมีลักษณะการใช้ชีวิตคล้ายกันคิดคล้ายกัน
มันจะไว้ใจกันพี่ก็ไม่รู้เหมือนกันมันพูดถึงขนาดที่ว่าจริงๆวันนี้ลูกค้ามีลูกบ้านที่มาอยู่เขาก็ไม่เคยปิดประตูก็เปิดประตูจอดทักทายกันเฮลโลส่งข้าวส่งน้ำส่งไข่ แบ่งปัน เอา กั ไป น อะไรอย่างเงี้ยคนที่เข้ามาอยู่ในนี้ก็จะรู้จักกันหมดสุดท้ายพี่ว่ามันจะน่าอยู่มันจะเป็นคอมมูนิตี้ที่ช่วยเหลือกันเองช่วยเหลือซึ่งกันและกันรู้จักกันแบ่งปันกันมันเป็นลักษณะนิสัยของคนไทยครับพี่ว่าซึ่งในกรุงเทพมันไม่ค่อยมีแล้วมันอยู่บ้านใหญ่จริงๆมันอยู่ใครอยู่มันนะครับแต่เนี่ยมันอาจจะใหญ่ไปมั้งโครงการใหญ่ไปโครงการเล็กๆเนี่ยมันก็จะเห็นอกเห็นใจกันมันก็จะพูดคุยด้วยความเข้าใจซึ่งวันนี้พี่ว่าที่นี่มันเป็นแบบนั้นมันใช่พี่ว่ามันใช่